ย้อนกลับไปเมื่อ10-20 ปีที่แล้วในช่วงที่ร้านเกมกำลังบูมร้านเกมแห่งหนึ่งใจกลางเมืองจังหวัดเลยกลับกลายเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวสยองขวัญที่ไม่มีใครคาดคิดเจ้าของร้านที่ดูร่าเริงเป็นมิตรไม่มีพิษมีภัยแต่ชีวิตเขากลับจบลงด้วยการผูกคอตายในร้านของตนเองเรื่องราวความเฮี้ยนของวิญญาณเจ้าของร้านกลายเป็นที่เล่าลือไปทั่วเมื่อมีคนพบเห็นเขาปรากฏกายหลอกชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งสวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลอนก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ขอให้เพื่อนๆได้โปรดกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ส่งมาจากคุณดิษฐ์กับเรื่องที่มีชื่อว่าร้านเกมวิญญาณเฮี้ยนร้านเกมที่ว่านี้เปิดอยู่ในช่วงร้านเกมกำลังบูมร้านตั้งอยู่ใจกลางเมืองจังหวัดเลยเจ้าของร้านชื่อว่าอู๊ดเป็นชายวัย30กว่าลักษณะเป็นคนยิ้มง่ายตัวเล็กผอมบางดูไม่มีพิษมีภัยอู๊ดมีเมียสาววัย20ต้นๆหน้าตาสดสวยผมไม่รู้หรอกว่าชีวิตครอบครัวของอู๊ดเป็นยังไงบ้างเพราะไม่ใช่เพื่อนสนิทแค่รู้จักกันรู้แต่อู๊ดเปิดร้านเกมจนกระทั่งได้ยินข่าวว่าอู๊ดผูกคอตายในร้านของตัวเองมีคนเล่าให้ผมฟังว่าคืนนั้นราวเที่ยงคืนร้านเกมของอู๊ดก็เปิดดึกตามปกติเหมือนร้านเกมทั่วๆไปอู๊ดบอกกับเด็กในร้านว่าจะขึ้นไปทำธุระบนบ้านฝากหน้าร้านด้วยเด็กก็พยักหน้ารับแล้วก็เล่นเกมกันไปเรื่อยๆจนเวลาประมาณตี 2เด็กอยากกลับบ้านเลยขึ้นไปตามอู๊ดแต่สิ่งที่เห็นคืออู๊ดผูกคอตายแน่นิ่งไปแล้วเด็กวิ่งหนีกระเจิงกันทั้งร้านเลยจากคำบอกเล่าของเด็กในร้านกับคนในละแวกนั้นพอทราบได้ว่าช่วงหลังมาอู๊ดทะเลาะกับเมียแทบทุกวันสาเหตุเพราะเมียอู๊ดติดเที่ยวไม่สนใจลูกผัวอู๊ดเองก็ไม่ใช่หนุ่มหน้าตาดีแต่ดันได้เมียสวยด้วยความหึงความน้อยใจอีกทั้งเงินเก็บทั้งหมดที่เคยให้ไปจากหนุ่มอนาคตดีผันตัวมาเป็นเจ้าของร้านเกมเล็กๆอู๊ดจึงสะสมความเครียดจากร่าเริงกลายเป็นคนเก็บตัวสุดท้ายลั่นคำกับเมียไปว่าถ้าจะเลิกกันพี่ขอตายดีกว่าเมียกลับบอกว่าอยากตายก็ตายไปคนเดียวเถอะและอู๊ดก็ทำตามที่เมียบอกร้านเกมของอู๊ดเป็นบ้านเช่าลักษณะเป็นบ้านไม้2 ชั้นพออู๊ดตายบ้านก็ว่างลงส่วนหนึ่งที่ว่างเพราะคำล่ำลือความเฮี้ยนของผีอู๊ดฝั่งตรงข้ามร้านอู๊ดเป็นร้านเหล้าเล็กๆว่ากันว่าเจ้าของร้านพนักงานที่สนิทคุ้นเคยกับอู๊ดยังเห็นอู๊ดมายืนเล่นอยู่หน้าบ้านบ่อยๆเหมือนกำลังรอคอยใครสักคนที่มากินเหล้าก็เคยเจอเรื่องนี้ดังจนบ้านหลังนี้ไม่มีใครกล้ามาเช่าต่ออีกเลยจนกระทั่งเรื่องนี้ผ่านไปสักพักก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่ากบเป็นคนจังหวัดอุดรธานีย้ายมาอยู่กับเมียที่ชื่อปรินเป็นคนสวยหน้าตาดีหุ่นดีวันหนึ่งกบก็มาหาผมที่ร้านแล้วบอกกับผมว่ามันกำลังจะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวสูตรเยาวราชผมก็ยินดีด้วยแล้วก็ถามว่าจะเปิดที่ไหนล่ะกบบอกร้านที่เคยเป็นร้านเกมเก่าของคนที่ชื่ออู๊ดผมก็ถึงกับอึ้งไปเล็กน้อยแล้วถามกบว่าเคยรู้ประวัติร้านนั้นมาก่อนไหมกบบอกรู้ผมเลยถามย้ำรู้แล้วทำไมยังเช่าอีกกบบอกวันแรกที่ไปดูที่ร้านมีคนสะกิดบอกแล้วว่าที่นี่เคยมีคนผูกคอตายเฮี้ยนด้วยตอนแรกก็กลัวแต่เพราะอยากเปิดร้านมากไปเรียนสูตรมาก็แพงตอนเดินดูในร้านก็รู้สึกอุดอู้อึดอัดแต่ตอนนั้นไม่รู้คิดอะไรเผลออธิษฐานในใจไปว่า
ถ้าวิญญาณของอู๊ดยินดีให้ตนกับเมียมาอยู่ที่นี่ก็ให้มาบอกกล่าวกันตอนนั้นผมคิดในใจยอมใจในความคิดของมันเลยกบเล่าต่อว่าพอคืนนั้นมันก็ฝันเลยฝันว่ามีผู้ชายรูปร่างผอมบางมาหาบอกว่าให้ย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยจะช่วยกบเลยไปถามลักษณะของอู๊ดจากคนแถวๆนั้นก็มั่นใจว่าคนในฝันคืออู๊ดแน่ๆเลยตกลงเช่าเพราะคิดว่าลองมีผีมาช่วยงานนี้รุ่งแน่นอนผมถึงกับอึ้งไปเลยกับคำตอบของกบวันแรกที่กบเปิดร้านผมมีโอกาสแวะไปกินยังนึกขำในใจที่กบมันบอกว่าไม่กลัวแต่ดันติดรูปพระเกจิรอบบ้านยังกับร้านเช่าพระแต่กบมันบอกว่าขายดีแล้วผมก็ไม่ได้เจอกบอยู่พักหนึ่งจนกบแวะมาหาผมที่ร้านบอกว่าเลิกขายก๋วยเตี๋ยวแล้วผมก็งงถามมันว่าไหนบอกขายดีทำไมเลิกขายกบบอกโดนผีอู๊ดเล่นงานเขาให้แล้วกบก็เล่าให้ฟังหลังจากอยู่ได้ไประยะหนึ่งจากที่ขายดีก็เริ่มซบเซาปรินแฟนของกบก็เริ่มเปลี่ยนไปจากที่ล่าเริงคุยเก่งก็เริ่มกลับนิ่งๆไม่ค่อยพูดนิสัยเริ่มเปลี่ยนตาขวางหน้าหมองคล้ำชอบแอบขึ้นไปนอนบนบ้านแถมไปนอนในห้องที่อู๊ดผูกคอตายอีกซึ่งปกติห้องนี้จะปิดไว้และไปนอนอีกห้องหนึ่งเท่านั้นยังไม่พอปรินยังชอบหาเรื่องทะเลาะไม่ทำการทำงานจนกบต้องไปหาเด็กแถวบ้านมาช่วยทำงานมีอยู่วันหนึ่งลูกน้องกบเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นปรินแอบกินเนื้อดิบเนื้อเน่ากินแล้วก็ปวดท้องกบต้องพาไปโรงพยาบาลบ่อยๆจนกระทั่งกบเริ่มทนไม่ไหวเลยไปหาพระที่ตัวเองนับถือท่านบอกว่าเจ้าของร้านคนเก่ามันเหงามันอยากได้เมียเองไปอยู่ด้วยพระท่านแนะนำกบให้รีบพาปิ่นไปหาแม่หมอแถวๆนั้นท่านบอกว่าท่านเองพอจะมองเห็นแต่ท่านไม่รับไล่ผีพอกลับมาถึงร้านเห็นคนงานยืนออกันอยู่หน้าร้านบอกว่าปิมถูกผีเข้ากบรีบเข้าไปดูเห็นปริมนั่งเอาอิโต้สับหมูเล่นก่อนจะถามว่าทำไมร้านนี้ไม่มีเชือกอยากได้เชือกกบเห็นแววตาปริมแล้วก็รู้ว่ามันไม่ใช่จริงๆกบเลยออกอุบายชวนปริมออกไปขับรถเที่ยวบอกว่าย้ายมาอยู่นี่ตั้งนานยังไม่เคยได้พาไปไหนไปนั่งรถเล่นรอบๆเมืองดีไหมอยู่แต่ในบ้านมันน่าเบื่อแล้วเดี๋ยวขากลับค่อยแวะซื้อเชือกปรินตบปากรับคำยอมขึ้นรถกบเป็นคนขับให้ปรินนั่งหลังโดยมีลูกน้องนั่งประกบกบก็ขับไปเรื่อยๆจนถึงบ้านแม่หมอคำแรกที่แม่หมอทักมาก็คือมากันแล้วเหรอแม่หมอบอกกับกบให้พาปรินขึ้นไปบนบ้านตอนแรกปรินไม่ยอมลงจากรถแต่ไม่รู้แม่หมอเขาไปพูดอะไรปรินถึงยอมขึ้นไปบนบ้านถึงตรงนี้กบเล่าให้ฟังว่าแม่หมอเหมือนจะรู้เรื่องหมดแล้วทั้งที่ตนเองยังไม่ทันได้เล่าอะไรไม่รู้ว่ารู้เองหรือพระที่แนะนำท่านเล่าให้แม่หมอฟังในขณะที่ผีเข้าปรินในส่วนนี้กบเป็นคนเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังนะครับมันเล่าว่าพอพาปรินขึ้นไปบนบ้านแม่หมอเริ่มจากพูดคุยดีๆแต่ปรินไม่พูดด้วยเอาแต่ก้มหน้าบางครั้งก็ด่ากลับเมื่อเห็นว่าคุยกันดีๆไม่ได้แม่หมอก็ใช้น้ำมนต์พรมใส่กับเอามีดอาคมค่อยๆจี้ไม่แรงนะครับแต่ปรินกับร้องเหมือนเจ็บปวดราวกับโดนแทงแรงๆเข้าตามตัวจนสุดท้ายปรินยอมเปิดปากบอกว่าตัวเองคืออู๊ดผีอู๊ดบอกว่าเห็นปรินครั้งแรกตอนมาดูบ้านเช่ากับกบแล้วเกิดรู้สึกชอบเลยไปเข้าฝันบอกให้กบย้ายเข้ามาอยู่เลยตัวเองจะช่วยแต่เจตนาจริงๆคือหลอกให้สองผัวเมียเข้ามาอยู่ในบ้านเพื่อตัวเองจะเข้าสิงปรินและจะดลใจให้ปรินผูกคอตายเหมือนตัวเองจะได้มาอยู่ด้วยกันกบบอกตอนนั้นตัวเองก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่เพราะรู้สึกโกรธกับเรื่องที่เกิดขึ้นขายของก็ไม่ดีเงินที่มีก็เริ่มล่อยหลอใจหนึ่งมันโกรธปรินเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเลยคิดว่าอาจกำลังสร้างเรื่อง
เพราะขี้เกียจทำงานมันเลยเผลอหลุดปากด่าออกไปมึงเป็นผีจริงหรือผีปลอมเป็นผีไอ้อู๊ดหรือผีหาตัวไหนกูไม่รู้แต่อย่ามาเสือกกับเมียกูมึงรีบออกไปพอกบด่าออกไปปรินก็หันมามองหน้าทำตาขวางแล้วตัวเองก็รู้สึกเหมือนมีใครมาถีบเข้าที่อกอย่างแรงรู้สึกจุกจนสลบไปไม่รู้ตัวอีกเลยแต่จริงๆคือผีอู๊ดออกจากร่างปรินแล้วมาเข้าร่างกบแทนในช่วงที่ผีมาสิงที่ร่างกบแล้วปรินที่มาด้วยก็เป็นคนเล่าต่อให้ผมฟังแปลกดีไหมครับปรินก็เล่าต่อพอตัวเองรู้สึกตัวขึ้นมาก็งงๆว่าทำไมตัวเองมาอยู่ที่บ้านแม่หมอตอนนั้นก็เห็นกบนั่งอยู่ตัวสั่นๆท่าทางเปลี่ยนไปบางทีก็หัวเราะลั่นบางทีก็โกรธหน้าตาดูดำคล้ำตาขวางเนื้อตัวเปียกชุ่มไปหมดเพราะโดนน้ำมนต์กบชี้หน้ามาที่ปรินแล้วก็เอาแต่พูดว่ากูชอบอีนี่กูจะเอามันไปอยู่ด้วยให้ได้ตัวเองก็แปลกใจว่าเป็นผัวเมียกันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วจะพาตัวเองไปอยู่ที่ไหนอีกตอนนั้นแม่หมอก็พูดขึ้นมาว่าจะไปพรากผัวพรากเมียเขาทำไมถ้าอยากได้เมียเดี๋ยวจะหาให้ปรินบอกว่าตอนนั้นเห็นแม่หมอเอาหุ่นขี้ผึ้งปั้นเป็นรูปผู้ชาย1 ตัวผู้หญิง1 ตัวมามัดด้วยสายสิญจนจนติดกันก่อนจะเอาไปทำพิธีตอนนั้นกบก็ยังไม่หยุดพูดก่นด่าต่างๆนานาสักพักพอแม่หมอทำพิธีเสร็จก็ให้คนเอาหุ่นไปลอยที่หนองน้ำจู่ๆกบก็หมดสติไปพอฟื้นขึ้นมาก็จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นโดนผีเข้าทั้งผัวทั้งเมียเลยไหมล่ะแล้วกบก็เล่าต่อแม่หมอกับพระพูดเหมือนกันเลยว่าตอนนี้สามารถเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นได้แล้วรับรองว่าผีอู๊ดจะไม่มายุ่งอีกแต่ทั้งกบและปรินต่างหลอนเกินจะกลับไปอยู่ที่นั่นอีกเลยยกเลิกสัญญาเช่าแล้วย้ายไปเปิดร้านที่อื่นแต่ก่อนกลับกบมันถามแม่หมอว่าตอนที่มาถึงแม่หมอพูดอะไรปรินถึงยอมขึ้นบ้านแม่หมอเลยบอกว่าก็แค่พูดไปว่าอยากได้เมียให้ขึ้นบ้านไม่อย่างนั้นจะไม่ช่วยผมนี่งงในงงผีก็อยากมีเมียแบบนี้ก็ได้เหรอปัจจุบันนี้ที่บ้านหลังนั้นมีคนมาอยู่แล้วผ่านมาหลายปีก็ยังปกติดีสงสัยอู๊ดคงได้เมียสมใจแล้วจริงๆถึงได้ไม่มารบกวนใครแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณคุณดิษฐ์กับเรื่องร้านเกมวิญญาณเฮี้ยนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ถูกผีหลอกจริงๆหลอกให้เข้ามาอยู่ในบ้านหวังที่จะเอาเมียของคนอื่นเขาเป็นผีที่นิสัยไม่ดีเลยนะครับคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับฟังคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับกดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆอยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังสามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการหรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอนโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ